Are you ready to learn? พร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังครับ Okay. So when we left before lunch, we had some questions. Who influenced you, and did you have negative influences? ก่อนที่จะไปทานข้าวเที่ยงนะครับได้ฝากคำถามไว้2ข้อว่าใครบ้างที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราในวัยเด็กและใครบ้างที่มีอิทธิพลในแง่ลบต่อเรา And typically that conversation surrounds people that we have relationship with, maybe a grandfather, maybe a father. If I look at my influences, it's people that I had relationship with. จริงๆแล้วก็เป็นคำถามที่ชี้นำไปให้เราเห็นถึงว่าคนบางคนซึ่งมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเรานั่นแหละนะครับที่มีอิทธิพลต่อเรา The most important thing about leadership is that if we are with people. ส่วนที่สำคัญที่สุดของการเป็นผู้นำก็คือการที่เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่เคียงข้างอยู่กับผู้คน So many times leaders like to be above people and speak to people, but the Bible teaches us to lead like Jesus. We need to be with people. หลายครั้งเราเป็นผู้นำเรามักจะมองจากเบื้องบนพูดจากเบื้องบนสั่งการจากเบื้องบนแต่ว่าถ้าตามแบบอย่างของพระเยซูคือพระองค์อยู่เคียงข้างกับผู้คน In the book of Matthew, we have an example of this idea of being with. ในพระธรรมมัทธิวนะครับมีแนวคิดถึงเรื่องของการที่พระเจ้ามาอยู่เคียงข้างกับเรา Matthew's gospel introduces Jesus as Emmanuel. มัทธิวนำเสนอพระเยซูในฐานะที่เป็นพระเจ้าผู้เป็นองค์อิมมานูเอลสถิตอยู่กับมนุษย์ God with us. พระเจ้าสถิตกับเรา And when we come to the end of Matthew's gospel, he concludes by saying, I will be with you to the very end of the age. และในตอนท้ายของพระธรรมมัทธิวพระเยซูก็สัญญาว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค Matthew begins with and he ends with. มัทธิวเริ่มต้นโดยการนำเสนอถึงการที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราและปิดท้ายด้วยการที่พระเจ้าจะสถิตอยู่กับเรา We are typically influenced by people who we are with. เราโดยทั่วไปแล้วเราทุกคนนั้นจะได้รับอิทธิพลจากคนซึ่งเราเคยอยู่ด้วยกันกับเขา We have a definition for serving leadership. คำนิยามของคำว่าผู้นำแบบผู้รับใช้นั้นก็คือ Someone worth following who accomplishes a higher purpose by developing others. คนซึ่งควรค่าแก่การติดตามนะครับซึ่งนำเราไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นโดยการทุ่มเทนะครับเสริมสร้างคนซึ่งตามเขา You are not successful unless you raise up a successor. ไม่มีทางที่เราจะถือว่าเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ถ้าหากเราไม่ได้สร้างผู้รับช่วงงานต่อจากเรา How many of you like Coca-Cola? มีใครชอบดื่มโคคาโคล่าบ้าง Okay, a number of you do. ครับคนส่วนใหญ่ก็ชอบ So back in the 1990s, the man who was running the company called Coca-Cola was Robert Guazeta. ในปีคศ1900 ต้นๆเนี่ยนะครับมีคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้นำของโคคาโคล่า What is his name? Robert Guazeta. Robert Guazeta นะครับ And Robert Guazeta, near the end of the 90s, was diagnosed with cancer, and within 6 weeks, he was dead. Robert Guazeta เนี่ยตอนในช่วงปลายของปีคศ 1900 นั้นนะครับหมอก็ตรวจพบว่าเขาเป็นโรคมะเร็งและเขาก็มีชีวิตอยู่ต่อได้เพียงแค่6 สัปดาห์ He was a great leader, and he had taken Coca-Cola had led them very well. เขาเป็นผู้นำบริษัทเป็นผู้นำองค์กรของโคคาโคล่าเนี่ยได้ทำให้กิจการขยายไปอย่างมาก So you would think that the stockholders in the Coca-Cola company, when they would find out that he has cancer, you would think the stock would drop. แต่ว่าเมื่อผู้นำยิ่งใหญ่ขององค์กรแบบนี้นะครับที่กำลังจะเสียชีวิตภายในเวลาประมาณเดือนครึ่งเนี่ยนะครับถ้าคนถือหุ้นของบริษัทนี้อยู่ก็คงจะราคาหุ้นคงตกหวบลง Because everybody would be asking, who's going to replace Robert Guazeta? He was a great leader. เพราะคนก็ต้องตั้งคำถามกันใช่ไหมครับว่าใครจะมาทำหน้าที่แทนผู้นำที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ Coca-Cola stock hardly dipped at all. แต่ว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นนะครับหุ้นของโคคาโคล่าแทบไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว Because Robert Guazeta, even before he knew he had cancer, เพราะว่าโรเบิร์ตกอยเซต้าคนนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าตนเองป่วยเป็นโรคมะเร็ง for many years he was developing a young man by the name of Doug Iverson. หลายปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับเขาก็พยายามสร้างผู้นำคนหนุ่มคนหนึ่งขึ้นมาในองค์กรนะครับชื่อว่าwhat is his name? Doug Iverson. Doug
Iverson นะครับ He sent Iverson off to Europe to run the European branch of Coca-Cola. โรเบิร์ตคนนี้นะครับก็ส่งดักไปขยายงานของ Coca-Cola ในยุโรป Robert Goizeta had been preparing Doug Iverson for many years to succeed him. เขาใช้เวลาเตรียมชีวิตของไอเวอร์สันนะครับในการเป็นผู้นำต่อจากเขาโดยการฝึกงานโดยการส่งเขาไปทำงานใหญ่ๆ So when Robert Goizeta was diagnosed with cancer and suddenly passed away, Coca-Cola stockholders, they trusted the man that Robert Goizeta had developed. และเมื่อโรเบิร์ต โกเซต้าเสียชีวิตภายในเวลา6 สัปดาห์นะครับบริษัทโคคาโคล่าก็เชื่อใจในคนซึ่งโรเบิร์ต โกเซต้าได้สร้างไว้ได้พัฒนาไว้ And what you need to understand is that the most important CEO of Coca-Cola, Robert Woodward. แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ CEO ของบริษัทโคคาโคล่าคือบ๊อบวูดเวิร์ดRobert Woodruff นะครับหรือว่าบ๊อบวูดรัฟ He had been developing Mr. Goizeta back in the 1970s. ในช่วงต้นศตวรรษที่1,700 นั้นเนี่ยนะครับเขาโรเบิร์ต วูดรัฟก็เป็นคนที่ฝึกโรเบิร์ต โกเซต้าขึ้นมา He had set Goizeta up for success, and so Goizeta set Iverson up for success. ดังนั้นโกเซต้าบอกว่าเขาได้รับการสร้างจากผู้นำรุ่นก่อนของโคคาโคล่าเขาจึงตั้งใจที่จะสร้างคนผู้นำในรุ่นต่อมา Over lunch, Pastor Rick and I were having a conversation. ในช่วงพักทานข้าวเที่ยงผมกับอาจารย์ริกก็นั่งคุยกัน Many times when you see a new organization begin, หลายครั้งเมื่อเรามองเห็นองค์กรใหม่ๆผุดขึ้นมากำลังเติบโตขึ้นมา it starts with a man with a vision. มักจะเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีนิมิตที่ยิ่งใหญ่ And then over time, when that man's vision, if he passes it on to others, it becomes a movement. หลังจากนั้นเมื่อเขาถ่ายทอดนิมิตหรือวิสัยทัศน์ของเขาไปสู่คนรุ่นใหม่มันก็จะกลายเป็นขบวนการหรือเป็นความเคลื่อนไหว And then often it turns into a machine. หลังจากนั้นสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเซตตัวนะครับกลายเป็นเหมือนกับเครื่องจักร And eventually it becomes a monument. จากการที่หลังจากที่เป็นเครื่องจักรและเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้นะครับสุดท้ายจะลงเอยกลายเป็นอนุสาวรีย์ Jesus had a vision. พระเยซูมีนิมิตของพระองค์ He passed it on to his disciples. It became a movement. พระองค์ได้ส่งต่อนิมิตนั้นไปยังสาวก12 คนและก็กลายเป็นการเคลื่อนไหวเป็นขบวนการใหญ่ But if you study history, the church eventually became a machine. แต่ว่าเมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์ของคริสตจักรหลังจากสมัยของอัครทูตหลังจากผู้เชื่อรุ่นแรกนะครับเราพบว่าคริสตจักรได้สถาปนาตนเองกลายเป็นสถาบันซึ่งหมายถึงว่ากำลังทำตัวให้เป็นเครื่องจักรWe see this especially in the Roman Catholic Church that eventually became, a pope and many priests, and you had a big structure. ซึ่งมีโครงสร้างใหญ่หลวงมีโครงสร้างใหญ่โตเกิดขึ้นนะครับโดยการนำของสันตะปาปาแล้วก็มีพระตามลำดับชั้นลงมานะครับกำลังทำให้ตนเองกลายเป็นสถาบันซึ่งเป็นเหมือนกับเครื่องจักร And at the height of this, they began to build very large churches and cathedrals in Europe. แล้วก็ในช่วงที่มีความรุ่งเรืองในเชิงองค์กรของเขาอย่างเต็มที่นั้นก็มีการสร้างมหาวิหารใหญ่ๆหลายที่หลายแห่งในยุโรป But if you go back to Europe today, those cathedrals are empty. They are simply monuments. เดี๋ยวนี้เมื่อเราเดินทางกลับไปดูที่ในยุโรปนะครับมหาวิหารต่างๆเหล่านี้ก็กลายเป็นเพียงศาสนสถานซึ่งเราเรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์ของสิ่งที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต See, many leaders, they will have a vision and they will start a movement. หลายผู้นำหลายต่อหลายคนนะครับเขาจะมีนิมิตเขาผุดขึ้นมาพร้อมด้วยนิมิตแล้วก็ก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวขึ้น And they will build all this structure to secure themselves. และจากนั้นเขาจะพยายามทำโครงสร้างปรับปรุงโครงสร้างทุกอย่างเพื่อจะรักษาอำนาจและตำแหน่งความมั่นคงของตนเองไว้ให้เหนียวแน่นที่สุด But if they do not empower other people, if they do not serve others, and they do not raise up new leaders with vision, แต่ไม่เคยทุ่มเทเวลาที่จะพัฒนาคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาให้เต็มด้วยนิมิตแบบที่ตนเองเคยเป็นอยู่นั้น it will simply become a machine and eventually just a monument. สุดท้ายมันก็เป็นองค์การที่เป็นเหมือนกับเครื่องจักรแล้วก็ลงเอยที่การเป็นอนุสาวรีย์ Winston Churchill, วินสตัน เชอร์ชิล he said this, ได้กล่าวไว้ว่า we make a living by what we get, we make a life by what we give. เรา
เลี้ยงชีวิตของตนเองโดยรายได้โดยสิ่งที่เราหาเข้ามาได้แต่เราสร้างชีวิตของตนเองโดยการแจกจ่ายโดยการหยิบยื่นออกไป You are only a successful leader if you give away your power, if you give away your life and make other people successful. เราจะสามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทุ่มเทชีวิตของเราถ่ายทอดนิมิตและความสามารถต่างๆของเราให้แก่ผู้นำรุ่นใหม่เท่านั้น Jesus said, "Greater works you will do when I go back to the Father." พระเยซูบอกว่าเมื่อเรากลับไปหาพระบิดาของเราท่านทั้งหลายจะกระทำการใหญ่จะทำกิจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าที่เราเคยทำ Do you have the heart of a servant? Do you want to see other people succeed? พี่น้องมีหัวใจแบบผู้รับใช้ท่านต้องการให้คนอื่นประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ Or are you simply building a machine and eventually a monument to your หรือ greatness? ท่านกำลังสร้างเครื่องจักรที่ตอบสนองต่อความยิ่งใหญ่ของตนเองซึ่งในท้ายที่สุดก็จะต้องลงเอยกลายเป็นอนุสาวรีย์ A movement will change the world. A monument will only give you a memory. การเคลื่อนไหวขบวนการนะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้แต่ว่าอนุสาวรีย์จะกลายเป็นเพียงเครื่องเตือนความทรงจำให้แก่เราทั้งหลายถึงสิ่งในอดีต How many of you have seen a leader like this? I don't want to change. I want all of you to change. ใครเคยเห็นผู้นำแบบนี้บ้างเขาบอกว่าฉันไม่อยากเปลี่ยนอะไรในตัวเองแต่ต้องการให้ทุกคนเปลี่ยนตามฉัน This is not a servant leader. อันนี้ไม่ใช่ผู้นำแบบผู้รับใช้ This actually depicts a problem we have in leadership today. จริงๆนี่เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นถึงปัญหาของการเป็นผู้นำในโลกทุกวันนี้นะครับ Do as I say but not as I do. บอกว่าจงทำตามที่ผมพูดก็แล้วกันแต่อย่ามาทำตามชีวิตของผม So let's take a look at the two roles of leadership. เราจะมาดูถึงบทบาทสองอย่างของการเป็นผู้นำ Serving leadership, we break it into two different roles. ผู้นำแบบผู้รับใช้นั้นนะครับจะมีบทบาทอยู่สองด้าน The first one is the shepherding role of leadership. อย่างแรกนะครับด้านแรกก็คือการเป็นผู้นำแบบที่เป็นผู้เลี้ยง We could talk about the pyramid of leadership. ถ้าการเป็นผู้นำนะครับเปรียบภาพเป็นเหมือนกับพีระมิด In traditional leadership, we see the leader at the top and the followers at the bottom. ในรูปแบบของการเป็นผู้นำตามธรรมเนียมทั่วไปนั้นนะครับผู้นำจะอยู่บนยอดสุดแล้วก็ผู้ตามจะอยู่ข้างล่าง In the shepherding role, a leader is at the top. ในแบบบทบาทของการเป็นผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงนี้นะครับแน่นอนผู้นำอยู่บนยอดของพีระมิด He shares a compelling vision. เขาจะแบ่งปันนิมิตจากเบื้องบน Mission, vision, purpose always comes from the top. ภารกิจต่างๆเป้าหมายขององค์กรนะครับทุกอย่างถ่ายทอดมาจากยอดของพีระมิด A shepherd leads his sheep to different places for them to feed. แต่ว่าผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงนั้นนะครับผู้เลี้ยงแกะนั้นจะพาแกะของตนเองไปตามที่ต่างๆที่มีหญ้าอยู่เพื่อให้มันมีอาหารกิน He provides vision. แล้วก็ผู้เลี้ยงแกะก็จะให้เหมือนกับว่าให้ทิศทางให้นิมิตแก่ลูกแกะ He leads from the front. เป็นการเดินนำจากข้างหน้า He takes responsibility for his sheep. แล้วก็มีภาระความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลฝูงแกะทั้งหมด Jesus said, I am the door of the sheepfold. พระเยซูบอกว่าเราเป็นประตูของคอกแกะ If you study shepherding in the land of Israel, ถ้าหากเราศึกษาถึงวิธีการเลี้ยงแกะในแผ่นดินอิสราเอล you will know that at night a shepherd would take his sheep inside a stone wall. เราจะเห็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในตอนกลางคืนนะครับผู้เลี้ยงจะต้อนแกะของเขาเข้าไปอยู่ในบริเวณที่เป็นเหมือนคอกแต่จริงๆมันเป็นก้อนหินล้อมรอบอยู่บริเวณนั้น And the enclosure would have walls on 3 sides, actually on all 4 sides, and there would be a narrow enclosure going in to the sheepfold. ซึ่งก็จะเป็นลักษณะก้อนหินล้อมรอบทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็จะมีช่องว่างส่วนหนึ่งเป็นคล้ายๆกับประตูของคอกนั้น And then the shepherd would lay down in the doorway. และในตอนกลางคืนผู้เลี้ยงแกะจะนอนขวางตรงทางเข้าประตูทางเข้านั้นไว้ The only way for a wolf or a bear to get to the sheep was to come across his body. ซึ่งทางเดียวนะครับที่หมาป่าสัตว์ร้ายต่างๆจะเข้าไปในคอกแกะได้ก็คือต้องข้ามผู้เลี้ยงแกะไปก่อนภาษาไทยบอกว่าต้องข้ามศพเขาไปก่อนนะครับ A
A good leader is willing to protect and lay down his life for the people he ซึ่ง serves. ภาพจริงๆก็คือว่าผู้นำที่แท้จริงผู้เลี้ยงที่แท้จริงนั้นพร้อมที่จะสละชีวิตของตนเองปกป้องลูกแกะของตนในคอกไว้ But there's a second role to leadership. แต่ว่าบทบาทอีกด้านหนึ่งของคนที่เป็นผู้นำ So not only do we cast vision from the top, ไม่ใช่เพียงแค่ส่งนิมิตผ่านลงมาจากข้างบนลงสู่เบื้องล่างเท่านั้น we need to help our people support the vision. เขาจะต้องช่วยนะครับที่จะสนับสนุนสร้างคนให้ดำเนินตามนิมิตนั้นด้วย In the first role, the leader is leading from the top with vision and the people support the vision. ในแบบแรกนั้นนะครับผู้นำอยู่บนยอดของพีระมิดและนำมาจากข้างบนส่วนผู้ตามสนับสนุนนิมิตของผู้นำ But in the second role, the pyramid gets flipped upside down. แต่ว่าในบทบาทอย่างที่สองนั้นเรากลับหัวพีระมิดลงข้างล่างนะครับและผู้นำไปอยู่ข้างล่างแทน Now the leader is supporting his people. He has empowered them and they are on the front lines. ตรงนี้เป็นการส่งเสริมให้คนของเขาผู้ตามของเขาออกไปอยู่เบื้องหน้าอยู่ด้านหน้านะครับส่วนผู้นำสนับสนุนจากด้านล่าง Have you ever been in a situation where you are working with a salesperson and they say, "Oh, I can't make that decision. I need to check with my manager." เคยไปเจอพนักงานขายบางคนไหมเราต่อรองเราเสนออะไรบางอย่างแล้วเขาบอกว่าโอ้เรื่องนี้ผมตัดสินไม่ได้ผมต้องคุยกับผู้จัดการก่อน And the leader is very controlling. เราจะพบว่าในบริษัทอย่างนั้นเนี่ยผู้นำของเขาผู้นำองค์กรของเขาเนี่ยควบคุมทุกกระเบียดนิ้ว What does Jesus do? He trains his disciples, he sends them out, he gives them his power. The more you share your power and empower people that you are serving, the more they will accomplish the mission. แต่พระเยซูกับแบ่งปันนิมิตของพระองค์ให้แก่สาวกแม้กระทั่งกระจายอำนาจของพระองค์กระจายฤทธิเดชของพระองค์ใส่ไว้ในสาวกยิ่งเราทายเทยิ่งเราสนับสนุนสาวกของเราผู้ตามของเราแบบนี้ได้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งสามารถทำการใหญ่บรรลุความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น You are a shepherd leader. You have a mission. You have a vision that you need to speak from the top. เราเป็นผู้นำแบบผู้เลี้ยงเรามีภารกิจเรามีการทรงเรียกจากพระเจ้าเรามีนิมิตที่จะต้องถ่ายทอดจากยอดลงสู่ข้างล่าง But your mission, your purpose is bigger than you. แต่ว่านิมิตของเราภารกิจของเรานั้นจริงๆแล้วใหญ่มากกว่าตัวเรา If it's not, you need another mission. I'm sorry If it's not, you need another mission or purpose. ถ้าหากไม่เป็นอย่างนี้นะครับแสดงว่าเราต้องย้ายที่ทำงานของเราย้ายภารกิจของเราแล้ว And how do you fulfill that mission? และวิธีการที่เราจะทำให้ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงได้ By serving your people, by supporting them, by making them successful. ก็โดยการสนับสนุนคนงานของเราใส่ภาระใจเหล่านั้นให้แก่คนงานของเราและทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ของเขา Leadership is a partnership with the people we serve to accomplish the mission. การเป็นผู้นำคือการร่วมหุ้นส่วนกับคนที่เรากำลังนำเพื่อจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขององค์กรของเราได้ The rest of our time together is we want to cover our leadership framework. ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับเราจะพูดถึงกรอบของการเป็นผู้นำด้วยกัน The first part is the being or the heart of leadership. กรอบของการเป็นผู้นำนะครับในส่วนแรก The second part is the knowing. อย่างส่วนแรกนั่นก็คือการเป็นส่วนที่สองคือการรู้ And then the final part are our leadership behaviors. ส่วนที่สามก็คือการทำหรือว่าพฤติกรรมของผู้นำนะครับ Okay, so what we want to let me skip over this. In your notes, ในโน้ตของเรานะครับในบทเรียนของเรา if you lead only with what you know and you have the right behaviors, but you don't have the heart, the right motives, เราจะเห็นรูป3รูปสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจรูปหัวคนนะครับแล้วก็รูปมือนะครับถ้าหากเรามีแต่ความรู้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหัวนะครับแล้วก็มีแต่การกระทำแต่ไม่มีหัวใจ then your leadership is going to be inauthentic. แสดงว่าการเป็นผู้นำของเรานั้นไม่ใช่ของแท้นะครับเรามีแต่หัวมีแต่ความรู้นะครับและมีแต่การกระทำแต่ไม่มีหัวใจ If you lead with your heart and you lead with the right behaviors, but you're not thinking clearly, you don't have the right knowledge about leadership, then your leadership is illogical. อันที่สองนะครับที่เราเห็นเป็นรูปหัวใจมีแต่ว่าไม่มีรูปหัวนะครับไม่มีความรู้แต่มีการกระทำคือรักที่จะทำ
สามารถทำนะครับสามารถทำได้แต่ไม่มีความรู้นะครับแสดงว่าการเป็นผู้นำของเรานั้นเป็นผู้นำแบบไม่มีตรรกะนะครับไม่มีเหตุและผล And if you lead with the heart and you lead with the head, you have the right motives, you have the right knowledge, but you don't do and practice good leadership behavior, then your leadership is incompetent. แต่ถ้าแบบที่3ถ้าเรามีหัวใจและเรามีความรู้นะครับแต่ไม่มีการกระทำการภาวะผู้นำของเราก็จะเป็นแบบบกพร่องนะครับเป็นผู้นำที่มีการกระทำที่ไม่สมบูรณ์ We need to lead with the heart, the head, and the right hands, the behaviors. สิ่งที่ถูกต้องก็คือจะต้องมีทั้งหัวใจนะครับมีทั้งความรู้และมีทั้งการกระทำ And the rest of our time together, we will be discussing these 3 aspects of leadership. ช่วงเวลาที่เหลือนะครับเราจะพูดถึงองค์ประกอบ3ด้านของการเป็นผู้นำก็คือการเป็นการรู้และการทำ Our model is Jesus. แบบอย่างของเราคือพระเยซู And at the end of each section, we will talk about some disciplines that help us to become a better serving leader. และในตอนท้ายของเวิร์กช็อปของเรานะครับเราจะพูดถึงวินัยบางอย่างซึ่งผู้นำจำเป็นต้องกระทำเพื่อจะช่วยให้การเป็นผู้นำของเราทำได้ดีขึ้น So let's first talk about the heart of leadership. อันนี้เราจะพูดถึงส่วนของหัวใจนะครับหัวใจของการเป็นผู้นำ We are faced with a decision at the heart level. เราถูกเรียกร้องให้ตัดสินใจนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่ในระดับของหัวใจ Who is my audience? ก็คือใครคือคนที่เรากำลังพยายามแสดงให้ดู Am I here to please you or am I here to please someone greater? เราอยู่ที่นี่เพื่อจะทำให้ผู้ฟังของเราพอใจถูกอกถูกใจหรือว่าเราทำเพื่อให้ผู้หนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่กว่านั้นเป็นผู้ชมเป็นผู้พอใจ As a Christian, I believe that my highest goal is to please God. ในฐานะที่เป็นคริสเตียนผมเชื่อว่าเป้าหมายสูงสุดของผมก็คือการทำให้พระเจ้าชอบพระทัยหรือว่าพอใจ He is my audience of one. พระองค์เป็นผู้ชมเพียงผู้เดียวที่เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อปรนนิบัติพระองค์ But many people lead to please people. แต่หลายคนพยายามทำหน้าที่ของตนเองเป็นผู้นำเพื่อเอาอกเอาใจคนอื่น Now here's what happens when we lead to please people. สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับถ้าหากเราเป็นผู้นำเพื่อจะทำให้คนพอใจ We have a result of pride. We look at ourselves and say, look what I can do. I have all these gifts and abilities. Leadership is about me. คนที่ใส่ใจแต่คนอื่นนะครับแบบว่าพยายามเอาอกเอาใจคนเนี่ยนะครับถ้าเขาประสบความสำเร็จเขาก็จะเกิดความรู้สึกเย่อหยิ่งในตนเอง We make people focus their attention on us as a leader. เราพยายามเรียกร้องความสนใจดึงดูดความสนใจเข้าสู่ตนเองตลอดเวลา We climb this ladder. We self-promote. We self-exalt. เราพยายามปีนป่ายขึ้นไปตามบันไดนะครับพยายามที่จะยกตนเองขึ้นสู่ความสูงสุดของการเป็นผู้นำ We've all met leaders who are all about themselves. And if you lead to please people, you will result in pride. เพราะว่าถ้าหากเราทุ่มเทกับการทำเพื่อเอาอกเอาใจคนอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับผลอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือความเย่อหยิ่ง Or you will be a fearful leader. ไม่อย่างนั้นเราก็จะเกิดความวิตกกังวลจนเกิดความกลัว And you will self-protect. เราจะพยายามปกป้องรักษาตำแหน่งของตนเองไว้ You will manipulate people. หรือบางครั้งก็จะใช้อำนาจบีบบังคับคนให้ทำตามใจตนเอง You will not speak the truth, but you will speak what you think will make them happy. เราจะไม่พูดความจริงกับคนอื่นแต่จะพูดเฉพาะสิ่งที่ถูกใจคน When people are our audience, we will do crazy things. ถ้าหากเราเห็นแก่หน้าคนเป็นหลักนะครับเราจะเริ่มทำอะไรที่บ้าๆหลายอย่าง Because pride and fear always leads to 3 things. เพราะความหยิ่งกับความกลัวจะครอบงำเราจนกระทั่งเราทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรทำ It breaks relationships. แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เสียหายได้ It makes us compare ourselves with others, and the Bible says that is not wise. หลายครั้งก็จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเราทำได้ดีกว่าเขาหรือเราด้อยกว่าเขา And when we lead out of pride and fear, we have a very temporal focus. และถ้าหากเราเป็นผู้นำจากความหยิ่งและความ
Let's now take a look at the disciplines of a serving leader in the area of the heart. ตอนนี้นะครับเราจะกลับมาดูถึงรูปหัวใจนะครับว่าผู้นำที่ต้องใส่ใจในชีวิตหรือการเป็นนะครับสภาพชีวิตของเขาเนี่ยต้องมีวินัยอะไรบ้าง To become a person with a serving heart, การที่เราจะเป็นคนมีหัวใจแบบปฏิบัติรับใช้คนอื่นได้ we need to spend time in prayer. เราจะต้องมีวินัยอย่างแรกก็คือต้องรู้จักอธิษฐาน Many times in Jesus' ministry, he would come apart and he would have solitude with his Father. บางทีนะครับหลายครั้งพระเยซูเนี่ยทุ่มเทในการอธิษฐานและบางทีพระองค์ทำภารกิจอยู่ก็แยกตัวออกมาอยู่เงียบๆในที่เงียบกับพระบิดา How many times as leaders do we come apart and we have a time of solitude to listen and to look at our heart and say, Father, what do you need to do to change my heart? ตัวเราเป็นยังไงบ้างครับเราชอบแยกตัวออกมาอยู่เงียบๆและใช้เวลาถามพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าลองตรวจสอบจิตใจของข้าพระองค์ว่าเย่อหยิ่งไหมจิตใจของข้าพระองค์เป็นยังไงบ้างเรามีเวลาอย่างนี้บ้างไหม And then the final one is to experience unconditional love. แล้วก็วินัยอย่างสุดท้ายนะครับก็คือจะต้องมีประสบการณ์กับความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า When you believe that God is your audience of one, ถ้าหากเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ชมเพียงคนเดียวที่เราพยายามถวายเกียรติแก่พระองค์ when you understand that you live to please Him, เมื่อเราเข้าใจว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย the greatest solution to fear and pride is to know that you are unconditionally loved by your loving Heavenly Father. รู้ไหมว่าวิธีที่เราจะชนะความหยิ่งและความกลัวได้ดีที่สุดก็คือการตระหนักว่าพระเจ้าทรงรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข Even Jesus in the Gospels, we read how God the Father said, "This is my Son in whom I am well pleased." หลายครั้งในพระคัมภีร์นะครับก็มีพระเจ้าก็เป็นผู้ที่แสดงพูดถ้อยคำออกมาให้พระเยซูได้เห็นได้ยินว่านี่คือบุตรที่รักของเราชอบใจท่านมาก If Jesus had to experience His Father's unconditional love, how much more we do? พระเยซูยังต้องการถ้อยคำแสดงความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระเจ้าพวกเราก็ยิ่งต้องการมากกว่านั้นอีก If I had more time, I would read to you many scriptures about God's unconditional love for us. ถ้ามีเวลามากพอนะครับผมก็จะอ่านข้อคัมภีร์หลายข้อที่ยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักเราแบบปราศจากเงื่อนไข But because we don't have time, I will only share one. แต่ว่าเนื่องจากเราไม่มีเวลาพอผมจะอ่านเพียงแค่ข้อเดียวนะครับ In the book of Zephaniah, ในเซฟัญญา Zephaniah, ในพระธรรมเซฟัญญานะครับ this is in the Old Testament. ในพระคัมภีร์เดิม And it's chapter 3, verse 17. You can just write that down and then look it up later. เขียนในบทเรียนของท่านก็ได้นะครับค่อยไปอ่านดูเซฟัญญาบทที่3ข้อที่17 The Lord your God is with you, พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่กับเจ้า the mighty warrior who saves. พระองค์ผู้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งช่วยให้รอด He will take great delight in you. พระองค์จะปิติยินดีอย่างยิ่งในตัวท่าน In His love, He will no longer rebuke you, ในความรักของพระองค์จะไม่ขนาบเจ้าอีกต่อไป but will rejoice over you with singing. แต่พระองค์จะปิติยินดีเหนือเจ้าด้วยการร้องเพลง Did you know that you are unconditionally loved by God? พี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้ารักท่านอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย And when you and I can understand the unconditional love, then we can express unconditional love to others. ต่อเมื่อเราสามารถที่จะเข้าใจได้ทราบซึ้งกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าแล้วเท่านั้นเราจึงจะสามารถถ่ายทอดความรักแบบไม่มีเงื่อนไขให้แก่คนอื่นได้ I want you to take 1 minute. อยากให้พี่น้องใช้เวลาสัก1 นาที And write down in your notes now one thing that is going to change in your leadership as a result of what you've heard so far today. ให้ท่านสงบและคิดดูนะครับว่าจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนี้เนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเป็นผู้นำของเราสักเรื่องหนึ่งเขียนลงไปนะครับในบทเรียนของเรา Many people will come to me after I'm done speaking and say, "Oh, that was very powerful. You challenged me." บางคนก็จะมาบอกกับผมว่าโอ้สิ่งที่อาจารย์แบ่งปันไปนั้นเนี่ยท้าทายจิตใจเหลือเกินดีสุดยอดเหลือเกิน But if I simply challenge you, I've wasted your time and my time. แต่ถ้าผมมาแล้วก็ท้าทายท่านได้เฉยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการสูญเปล่าเวลาของท่าน
ของท่านและของข้าพเจ้าด้วย But if you leave here and something is going to change in the way you lead others, then we have been successful today. แต่ว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านออกจากที่นี่ไปนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของท่านสักข้อเดียวก็ได้ถือว่าคุ้มค่าแล้วที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ Write it down. เขียนลงไปนะครับท่านตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านสักด้านหนึ่งในเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำของท่าน Lead, love, and serve to change your world. เราจะนำเราจะรักแล้วก็ปฏิบัติรับใช้เพื่อเปลี่ยนโลกของเราWe have 10 minutes before the next break. เราจะยังมีเวลาเหลืออีก10 นาทีก่อนที่จะพักเบรกนะครับ Turn in your notes to page 4. ให้เราเปิดไปที่หน้าที่4ของบทเรียนของเรา We're now going to go from the heart of leadership to the knowing, what we know. เราจะเคลื่อนจากเรื่องของการเป็นนะครับในชีวิตของเราไปถึงความรู้ในชีวิตของเรา We're going to look at your leadership philosophy. What do you believe about leadership? ตอนนี้ก็คือเราจะมาดูว่าปรัชญาการเป็นผู้นำของเรานั้นมีอะไรบ้างเราเชื่อยังไงในสไตล์ของการเป็นผู้นำ Now we've already told you that our model is the model of Jesus. และเราได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้รูปแบบการเป็นผู้นำตามอย่างพระเยซูWe know that in the world that leadership is all about the great man leader. ในโลกนี้เนี่ยนะครับการเป็นผู้นำจะเกี่ยวข้องกับบุคคลหนึ่งซึ่งยอดเยี่ยมและเป็นผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหม For Jesus it was servant leadership, but for the world it's the great man, the power and authority of a leader. สำหรับพระเยซูนะครับพระองค์พูดถึงหัวใจแบบผู้รับใช้แต่ว่าสำหรับโลกนั้นเราพูดถึงคนซึ่งเก่งซึ่งมีอำนาจและเป็นผู้ยิ่งใหญ่ And when it comes to the biblical view of we're calling it people, what God believes about people, what we need to believe about people, we would say that it is to be loved. ถ้าเราพูดถึงคนนะครับปรัชญาเกี่ยวกับภาพพจน์เกี่ยวกับคนในสายตาของพระเจ้านั้นคนคือผู้ที่เราต้องรัก Every person is valuable not because of their performance, but because of who they are, made in the image of God. ทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ใช่เพราะว่าเขามีผลงานอย่างไรแต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาตามพระฉายาตามอย่างของพระองค์ People are to be loved. ทุกคนจะต้องเป็นคนที่ได้รับความรักจากเรา But in the world's view, love is less than the money. In other words, people are to be used and controlled for my benefit. แต่ในสายตาของโลกนั้นนะครับความรักเป็นเรื่องที่รองจากผลประโยชน์ต้องมาก่อนดังนั้นในสายตาของชาวโลกคนก็คือเครื่องมือของเราคนก็คือคนที่เราต้องควบคุมชีวิตเขาไว้ We value more what people can give us than what we can give them. Love is light. เราเห็นคุณค่าของคนที่ของสิ่งที่คนจะทำประโยชน์ให้แก่เรานะครับ And when it comes to work, เมื่อพูดถึงการงาน we look and we say, how can I honor and glorify God with my work? ในสายตาของพระเจ้าเมื่อเรามองดูงานเราจะตั้งคำถามว่าเราจะสามารถถวายเกียรติแก่พระเจ้าได้ยังไงบ้างกับงานที่เราทำนี้ But in the world's perspective of work, แต่ว่าในสายตาของโลก it's all about I can't wait until I get out of work. เขาบอกว่า Work is a necessary evil. I can't wait to leave work. เขาเกลียดงานนะครับเขาเบื่อเขาอยากจะได้งานใหม่ Have you ever heard of that restaurant? Thank God it's Friday. TGIF. เคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมเขาเขียนเป็นคำย่อนะครับ TGIF นะครับมาจากคำยาวๆว่าขอบคุณพระเจ้าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ People who see their work as bad and I just want to get to the weekend. ก็คือทัศนคติต่อการทำงานคือเป็นเรื่องเลวร้ายมากเป็นเรื่องที่ไม่มีความสุขกำลังรอวันเวลาที่จะได้พักได้พบกับความสุข Do not have a good perspective of work.
อันนี้ไม่ใช่เป็นทัศนคติที่ดีในการทำงาน The second thing about the world is that they see work about glorifying man and earning a living. That's all it's for. แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของในสายตาของชาวโลกงานก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ได้รับเกียรติแล้วก็สิ่งที่สร้างรายได้ให้แก่คนเรา But in the Christian worldview, work is all about how can I glorify God with my work. แต่ในสายตาของคริสเตียนสายตาของคนที่เชื่อพระเจ้านั้นเราจะตั้งคำถามว่าเราจะทำงานแล้วให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดได้อย่างไร How can I make the world a better place? เราจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร How can I love people and develop them? เราจะแสดงความรักต่อคนจะพัฒนาชีวิตของเขาให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง Work is much more than just earning a living. ดังนั้นงานเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าการที่สร้างรายได้เพื่อให้เรามีชีวิตรอด We're now going to turn to developing your personal vision. ตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงอีกท่อนหนึ่งนะครับที่พูดถึงวิธีการพัฒนานิมิตส่วนตัวของเรา And this first part is very difficult to understand. ในท่อนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยหนึ่งที่จะเข้าใจ So follow me closely. ลองตั้งใจฟังให้ดีนะครับ First of all, your vision, what you know, needs to be broken down into 4 parts. อย่างแรกก็คือนิมิตในชีวิตของเรานั้นจำเป็นจะต้องแบ่งออกเป็น4ส่วน At some point, you want to fill in the blanks and say, what is my purpose? The second part, what are my values or guiding principles? The third is, what is my picture of the future? And then the fourth part are my goals and strategies. At some point, you want to fill that out. ในบทเรียนของเรานะครับมีอยู่ช่องว่างอยู่4ส่วนเห็นไหมครับถ้าสักขณะที่ฟังไปก็กรอกข้อความลงไปว่าจุดประสงค์ในชีวิตของเราคืออะไรนะครับค่านิยมในชีวิตของเราคืออะไรแล้วก็ความฝันในอนาคตของเราคืออะไรและสุดท้ายยุทธวิธีที่จะไปสู่ความฝันเหล่านั้นคืออะไร The first part is your purpose, your calling, your vocation. อย่างแรกเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงจุดประสงค์ของชีวิตหรืออาจจะเรียกว่าการทรงเรียกของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราคืออะไรหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราคืออะไร How do you discover that? เราจะค้นหาน้ำพระทัยของพระเจ้าในเรื่องนี้ได้ยังไง We are saying you are made up of 3 different parts. เราอาจจะบอกได้ว่าคนหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบ3ส่วน These are things that you are passionate about doing. You enjoy doing them. You love doing them. You're passionate about doing them. อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องพิจารณาดูว่าอะไรคือความปรารถนาอันแรงกล้าอะไรคือสิ่งที่เรารักที่จะทำมากที่สุดในชีวิตของเรา This includes many things in my life. อาจจะสำหรับผมเองแล้วนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายอย่างทีเดียว As a Canadian, I love ice hockey. I'm passionate about ice hockey. ผมเป็นชาวแคนาดานะครับที่ชอบมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการเล่นสเก็ตน้ำแข็งฮอกกี้นะครับตัวฮอกกี้น้ำแข็ง When I was in Thailand, I played some hockey, but I was also passionate about football. I also played football. เมื่ออยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เป็นนักกีฬาทีมฮอกกี้ด้วยนะครับแล้วก็ชอบเตะฟุตบอลด้วย And growing up where I grew up in Canada, there were many things I was passionate about. เมื่อผมเป็นเด็กนะครับกำลังเติบโตขึ้นมาที่แคนาดามีงานหลายอย่างที่ผมรู้สึกมีชอบที่จะทำ But when I turned around 19, I became a school teacher, and I realized that I had a passion for helping people learn. แต่พออายุสัก19ผมก็ไปสมัครเป็นครูแล้วก็พบว่าผมรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ตอบสนองความต้องการในจิตใจจริงๆคือที่ได้ช่วยให้คนรู้จากความรู้ใหม่ๆ Now there's a second circle, we call it proficiency. ก็ในบทเรียนของเราจะมีอีกวงกลมหนึ่งนะครับจากสิ่งที่เราปรารถนาอีกวงกลมหนึ่งเราเรียกว่าความถนัดในชีวิตของเรา This is referring to what are you good at? หมายถึงว่าให้เราพิจารณาดูด้วยว่าเราทำอะไรได้เก่งบ้าง What are your skills and abilities? ทักษะของเราความสามารถของเรามีอะไรบ้าง We are good at many things. เราอาจจะทำอะไรได้ดีหลายอย่าง I was a good hockey player. ผมถือว่าเป็นนักกีฬาฮอกกี้ที่เก่งคนหนึ่ง Because I'm so small, I was always very fast to get away from people hitting me. เพราะว่าผมตัวเล็กนะครับก็เลยเป็นจุดเด่นคือเร็วมากนะครับจะหลบหลีกคนอื่นได้รวดเร็ว As I got older, I was very good at working with Microsoft Excel spreadsheets. แล้วก็พอโตขึ้นนะครับก็พบว่าตนเองถนัดในการใช้โปรแกรม Microsoft Excel
And when I began to teach school, I began to realize, oh, I'm actually not too bad at teaching and แล้ว communicating. ก็พอเป็นครูก็พบว่าตนเองก็เป็นนักสื่อสารคนหนึ่งที่ใช้ได้เป็นครูที่เก่งพอสมควร For you, many different things that you are good at. สำหรับเราลองเขียนลงไปลองพิจารณาดูว่ามีหลายเรื่องที่เราเก่งนะครับลองเขียนไว้แล้วจะได้รู้จักตนเอง The third circle, แล้วก็มาพิจารณาดูวงกลมที่profitability. คืออะไรบ้างที่เราทำแล้วหารายได้นะครับมีรายได้เข้ามาในชีวิต There are things that you can do to make some money to support yourself. มีอะไรบ้างที่เราทำแล้วสามารถทำให้เราเกิดรายได้เพื่อเลี้ยงดูตนเอง There are many things you can do. มีหลายอย่างทีเดียวนะครับ In America today, between 60 to 80% of the people are doing jobs that they do not enjoy. ในอเมริกาทุกวันนี้เนี่ยนะครับคนประมาณ 60-70% กำลังทำงานที่ตนเองเบื่อที่ตนเองไม่ชอบอยู่ That is a tragedy. นี่ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่หลวง Many people work jobs because it pays the bills. หลายคนยอมทำงานก็เพราะว่ามันมีรายได้ไปเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว I can do many things to make money. ผมทำอะไรหลายอย่างได้ซึ่งทำให้เกิดรายได้ Here's what I want to point out as we close. แต่ว่าอยากจะชี้ให้พี่น้องเห็นจุดที่สำคัญว่าเราจะเลือกทำงานอะไร Where those three circles intersect. ก็คือในบทเรียนของเราเนี่ยนะครับมันจะมีวงกลมมันซ้อนทับกันอยู่3ด้านเห็นไหมครับตรงศูนย์กลางสุดนั้น We call this your sweet spot, where your purpose, your ultimate purpose, why you were put on the earth. This is what it is. จุดที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละเราอาจจะพูดได้ว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะครับหรือว่าส่วนที่บอกว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไรนั่นคือจุดที่ดีที่สุดสำหรับเรา If you can work most of the time in your sweet spot, you will bring God the greatest glory, you will experience the greatest joy. ประเด็นก็คือว่าพยายามทำงานอะไรที่มันเป็นความปรารถนาแรงกล้าของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีเราถนัดและทำให้มีรายได้ด้วยจุดเชื่อมต่อของทั้ง3ด้านนี้คือจุดที่เราเรียกว่าจุดที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับพยายามทำงานตรงนั้น That doesn't mean that I don't work in the other circles at all. แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ยอมทำงานส่วนอื่น It just means that I try to find my purpose by moving mostly in my sweet spot. แต่หมายความว่าพยายามทำสิ่งที่เป็นการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเราตรงจุดศูนย์กลางตรงจุดเชื่อมต่อตรงจุดที่สานกันระหว่างความถนัดความปรารถนาและก็รายได้ For me, that means teaching and training leaders. That is my sweet spot. That is how I support myself. This is my purpose, and this is where I have the greatest joy, and God receives the greatest glory. นี่คือจุดประสงค์ที่พระเจ้ามีไว้สำหรับชีวิตของเรานะครับสำหรับผมเองนั้นพบว่าเอาความสามารถของการเป็นครูสอนมาเพื่อบรรยายมาเพื่อเสริมสร้างผู้นำนะครับกลายเป็นว่านี่คือจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของผมเพราะว่าบางทีในการเดินทางนั้นยังมีรายได้เข้ามาเสริมด้วยตรงนี้นะครับ